วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบ ให้เราหันไปมองเขา มองขยี้ให้เขารู้สึกตัว ส่งยิ้มหวานไปหนึ่งที พร้อมกับพริบตาปริบๆเขาหันมามองคุณ ให้คุณรีบมองต่ำและมองสบสายตาเขาอีกครั้ง เขามองคุณอยู่ ให้รีบมองหนีและหันมาดูเขาอีกทีทำให้เขาสนใจเต้นกระตุกไหล่ฉีกยิ้มให้เขาหนึ่งทีเขาหันมาหาคุณแล้ว ให้คุณรีบหลับตา หยุดลืมตา มองเขาส่งจุ๊บแรงกว่านั้น เขามองคุณอีกครั้งเต้นให้แรงกว่าเดิม และปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ปกติหรอก